กุหลาบต้นเล็กๆที่ทำให้คนทั้งโลกตกหลุมรักคุณเชื่อไหมคะกุหลาบต้นหนึ่งที่มีดอกเล็กกว่าฝ่ามือกลับสามารถเปลี่ยนระเบียงธรรมดาให้กลายเป็นมุมที่หลายคนหลงรักได้หลายคนอาจคิดว่ากุหลาบต้องปลูกยากต้องมีสวนใหญ่ต้องดูแลตลอดเวลาแต่กุหลาบที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้กลับพิสูจน์ว่าไม่ใช่เลยนี่คือโฮโฮเอมิกุหลาบจิ๋วจากประเทศญี่ปุ่นที่ไม่ได้โดดเด่นเพราะขนาดของมันแต่โด่งดังเพราะความน่ารักความอ่อนโยนและความสามารถในการสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนที่ได้เห็นแม้จะเป็นต้นเล็กๆแต่เมื่อดอกเริ่มบานพร้อมกันทั้งต้นมันกลับดูเหมือนช่อดอกไม้ที่มีชีวิตจนหลายคนเรียกมันว่ากุหลาบแห่งรอยยิ้มแล้วอะไรที่ทำให้กุหลาบพันธุ์นี้กลายเป็นขวัญใจของคนรักต้นไม้ทั่วโลกทำไมหลายคนถึงยอมตามหามันแม้จะหาซื้อได้ไม่ง่ายนักวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักโฮโฮเอมิตั้งแต่ที่มาเสน่ห์ที่ทำให้ใครๆหลงรักวิธีปลูกให้สวยและเคล็ดลับดูแลให้มันออกดอกแน่นตลอดทั้งปีรับรองว่าเมื่อดูคลิปนี้จบคุณอาจอยากมีรอยยิ้มเล็กๆต้นนี้อยู่ที่บ้านของคุณสักต้นก็ได้วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับต้นกุหลาบจิ๋วญี่ปุ่นโฮโฮเอมิกันค่ะเมื่อพูดถึงประเทศญี่ปุ่นหลายคนอาจนึกถึงดอกซากุระที่บานสะพรั่งในฤดูใบไม้ผลิแต่ในโลกของคนรักกุหลาบยังมีดอกไม้เล็กๆอีกชนิดหนึ่งที่กำลังครองใจนักสะสมและคนรักดอกไม้ทั่วโลกนั่นก็คือโฮโฮเอมิคำว่าโฮโฮเอมิในภาษาญี่ปุ่นแปลว่ารอยยิ้มเพียงแค่ได้ยินชื่อก็ให้ความรู้สึกอบอุ่นและอ่อนโยนเหมือนกับบุคลิกของกุหลาบต้นนี้สิ่งที่ทำให้โฮโฮเอมิแตกต่างจากกุหลาบทั่วไปไม่ใช่แค่ขนาดที่เล็กกระทัดรัดแต่คือความสมดุลที่ลงตัวในทุกองค์ประกอบดอกของมันมีขนาดเล็กน่ารักกลีบดอกเรียงซ้อนกันอย่างประณีตสีชมพูหวานละมุนไร้เฉดอย่างเป็นธรรมชาติเมื่อดอกบานพร้อมกันทั้งต้นจะดูราวกับช่อดอกไม้ที่กำลังลอยอยู่เหนือใบสีเขียวเข้มและถึงแม้จะเป็นกุหลาบจิ๋งแต่กลับออกดอกได้อย่างต่อเนื่องทำให้ต้นดูสดใสอยู่แทบตลอดทั้งปีหากได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมอีกหนึ่งเสน่ห์ที่หลายคนหลงรักคือขนาดที่กระทัดรัดสามารถปลูกในกระถางเล็กๆวางบนระเบียงคอนโดหน้าต่างหรือมุมพักผ่อนของบ้านได้อย่างลงตัวจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่โฮโฮเอมิจะกลายเป็นกุหลาบในฝันของคนที่อยากมีสวนสวยแม้จะมีพื้นที่เพียงเล็กน้อยแต่ความน่ารักเพียงอย่างเดียวยังไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดที่ทำให้ผู้คนตกหลุมรักกุหลาบพันธุ์นี้เพราะในช่วงต่อไปคุณจะได้รู้ว่าทำไมโฮโฮเอมิจึงกลายเป็นกุหลาบที่หลายคนตามหาและอะไรคือเสน่ห์ที่ทำให้ใครเห็นก็อดยิ้มไม่ได้ทำไมคนรักต้นไม้ถึงหลงรักโฮโฮเอมิกุหลาบจิ๋วญี่ปุ่นอะไรคือเสน่ห์ที่ทำให้โฮโฮเอมิกลายเป็นกุหลาบจิ๋วที่ได้รับความสนใจจากคนรักต้นไม้คำตอบไม่ได้อยู่เพียงแค่ขนาดที่น่ารักหรือสีของดอกที่ดูอ่อนหวานเท่านั้นแต่เกิดจากการรวมกันของรายละเอียดเล็กๆที่ทำให้กุหลาบต้นนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสิ่งแรกคือรูปทรงของต้นที่กระทัดรัดโฮโฮเอมิมีลักษณะพุ่มเล็กเหมาะกับการปลูกในกระถางทำให้สามารถนำความงดงามของกุหลาบมาอยู่ในพื้นที่ใกล้ตัวได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นระเบียงบ้านโต๊ะริมหน้าต่างมุมพักผ่อนหรือสวนขนาดเล็กกุหลาบต้นนี้สามารถเติมบรรยากาศธรรมชาติให้กับพื้นที่ได้อย่างลงตัวอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ทำให้หลายคนตกหลุมรักคือรายละเอียดของดอกไม้กลีบดอกขนาดเล็กที่เรียงตัวอย่างประณีตให้ความรู้สึกละเอียดอ่อนและมีชีวิตชีวาสำหรับคนรักการปลูกดอกไม้ความสุขไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในวันที่ดอกไม้บานเต็มที่แต่เกิดขึ้นตั้งแต่การเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงในทุกช่วงเวลาตั้งแต่ยอดอ่อนที่เริ่มเติบโตการเกิดขึ้นของตาดอกเล็กๆจนถึงช่วงเวลาที่กลีบดอกค่อยๆคลี่ออกโฮโฮเอมิจึงเป็นมากกว่าดอกกุหลาบที่นำมาปักใส่แจกันหรือปลูกไว้เพื่อประดับบ้านแต่เป็นต้นไม้ที่มอบประสบการณ์การดูแลความผูกพันและความสุขเล็กๆในชีวิตประจำวันนี่คือเหตุผลที่คนรักต้นไม้จำนวนมากเลือกให้โฮโฮเอมิเป็นหนึ่งในกุหลาบจิ๋วที่คนชอบปลูกดอกไม้ต้องมีไว้ที่บ้านค่ะไปดูวิธีปลูกเจ้ากุหลาบจิ๋วญี่ปุ่นโฮโฮเอมิกันค่ะวิธีปลูกกุหลาบจิ๋วญี่ปุ่นโฮโฮเอมิให้สวยตั้งแต่วันแรกกุหลาบสวยขนาดนี้ต้องปลูกยากแน่ๆแต่ความจริงแล้วโฮโฮเอมิเป็นกุหลาบที่เหมาะกับทั้งมือใหม่และคนที่มีพื้นที่จำกัดเพียงเข้าใจธรรมชาติของมันก็สามารถปลูกให้เติบโตและออกดอกได้อย่างสวยงามสิ่งแรกที่โฮโฮเอมิต้องการคือแสงแดดกุหลาบเป็นพืชที่รักแสงควรได้รับแสงแดดอย่างน้อย 4-6 ชั่วโมงต่อวันโดยเฉพาะแสงแดดอ่อนในช่วงเช้าซึ่งช่วยให้ต้นแข็งแรงและส่งเสริมการออกดอกต่อมาคือกระถางเลือกกระถางที่มีรูระบายน้ำดีและมีขนาดใหญ่กว่าระบบรากเล็กน้อยเพื่อให้รากมีพื้นที่เจริญเติบโตหากน้ำขังรากอาจเน่าและต้นจะอ่อนแอลงได้อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือดินปลูก
โฮโฮเอมิชอบดินที่โปร่งระบายน้ำดีและมีอินทรีย์วัตถุเพียงพอดินที่แน่นหรืออุ้มน้ำมากเกินไปอาจทำให้ต้นชะงักการเจริญเติบโตส่วนการรดน้ำไม่จำเป็นต้องรดจนดินแฉะทุกวันให้สังเกตหน้าดินก่อนหากเริ่มแห้งจึงค่อยรดน้ำให้ชุ่มวิธีนี้จะช่วยให้รากแข็งแรงและลดโอกาสเกิดโรคจากความชื้นสะสมหลายคนมักเข้าใจผิดว่าการดูแลกุหลาบคือการให้น้ำเยอะๆแต่จริงๆแล้วกุหลาบชอบความสมดุลมากกว่าความมากเกินไปเพียงแค่เลือกตำแหน่งที่มีแสงดีใช้ดินที่เหมาะสมและรดน้ำอย่างพอดีโฮโฮเอมิก็พร้อมจะตอบแทนคุณด้วยดอกเล็กๆที่บานสะพรั่งครั้งแล้วครั้งเล่าแต่การปลูกให้ต้นแข็งแรงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นถ้าอยากให้โฮโฮเอมิออกดอกแน่นสีสวยและบานต่อเนื่องตลอดฤดูกาลยังมีเคล็ดลับสำคัญอีกหลายข้อที่คนปลูกกุหลาบมืออาชีพใช้กันอยู่ไปดูกันในช่วงต่อไปค่ะการดูแลให้โฮโฮเอมิออกดอกสวยตลอดทั้งปีเมื่อปลูกโฮโฮเอมิแล้วหลายคนอาจคิดว่าการดูแลกุหลาบคงเป็นเรื่องยากแต่จริงๆแล้วถ้าเข้าใจธรรมชาติของเขาการดูแลก็ง่ายกว่าที่คิดค่ะเคล็ดลับข้อแรกคือรดน้ำเมื่อหน้าดินเริ่มแห้งไม่จำเป็นต้องรดทุกวันลองใช้นิ้วแตะหน้าดินดูหากยังรู้สึกชื้นอยู่ก็เว้นไว้ก่อนได้เพราะการให้น้ำมากเกินไปอาจทำให้รากอ่อนแอและเกิดปัญหารากเน่าได้เคล็ดลับข้อที่ 2คืออย่าปล่อยให้ดอกที่โรยแล้วคาต้นหลายคนเสียดายจนไม่กล้าตัดแต่การตัดดอกเก่าออกจะช่วยให้ต้นไม่ต้องเสียพลังงานไปกับดอกเดิมและหันมาแตกยอดใหม่พร้อมสร้างดอกรุ่นต่อไปได้เร็วขึ้นอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการบำรุงด้วยปุ๋ยสำหรับไม้ดอกอย่างสม่ำเสมอเพราะการออกดอกแต่ละครั้งต้นกุหลาบต้องใช้พลังงานและสารอาหารจำนวนมากหากได้รับการบำรุงอย่างเหมาะสมโฮโฮเอมิก็จะตอบแทนเราด้วยดอกสีชมพูหวานๆที่บานติ่มต้นและมีให้ชื่นชมได้อีกหลายรอบเพียงดูแลด้วยความใส่ใจเล็กๆน้อยๆอย่างสม่ำเสมอกุหลาบจิ๋วต้นนี้ก็พร้อมจะส่งรอยยิ้มกลับมาให้คุณในทุกครั้งที่ดอกใหม่เริ่มผลิบานค่ะปัญหาที่มือใหม่มักเจอและวิธีแก้ไขหลายคนคิดว่าถ้ากุหลาบเริ่มใบเหลืองดอกไม่ออกหรือมีแมลงรบกวนแสดงว่าตัวเองปลูกไม่เก่งแต่ความจริงแล้วคนที่ปลูกกุหลาบเก่งที่สุดก็เคยผ่านช่วงเวลาแบบนี้มาเหมือนกันเพราะการปลูกต้นไม้ไม่ใช่การทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบแต่คือการเรียนรู้จากสิ่งที่ต้นไม้กำลังบอกเรามาดูกันค่ะว่าปัญหาที่มือใหม่เจอบ่อยที่สุดมีอะไรบ้างปัญหาแรกใบเริ่มเหลืองหลายครั้งไม่ได้เกิดจากการขาดน้ำแต่กลับเกิดจากการให้น้ำมากเกินไปเมื่อดินแฉะตลอดเวลารากจะขาดอากาศและเริ่มอ่อนแอวิธีแก้คือปล่อยให้หน้าดินเริ่มแห้งก่อนรดน้ำครั้งถัดไปและตรวจสอบว่ากระถางสามารถระบายน้ำได้ดีปัญหาที่ 2ต้นแข็งแรงแต่ไม่ยอมออกดอกสาเหตุที่พบได้บ่อยคือได้รับแสงแดดไม่เพียงพอโฮโฮเมอิต้องการแสงธรรมชาติทุกวันหากปลูกในมุมอับแสงต้นจะเร่งสร้างใบแต่สร้างดอกได้น้อยลองย้ายกระถางไปยังบริเวณที่ได้รับแสงแดดยามเช้าแล้วคุณอาจเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในอีกไม่กี่สัปดาห์ปัญหาสุดท้ายแมลงและโรคบางครั้งเราอาจพบเพลี้ยอ่อนไรแดงหรือเชื้อราบนใบสิ่งสำคัญคือหมั่นสังเกตต้นไม้เป็นประจำยิ่งพบปัญหาเร็วก็ยิ่งจัดการได้ง่ายและลดความเสียหายได้มากจำไว้นะคะว่าต้นไม้ไม่ต้องการเจ้าของที่สมบูรณ์แบบแต่ต้องการเจ้าของที่คอยสังเกตและพร้อมเรียนรู้ไปด้วยกันเพราะแม้แต่คนที่ปลูกกุหลาบมานานหลาย10 ปีก็ยังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากต้นไม้ทุกฤดูกาลและเมื่อคุณผ่านช่วงเริ่มต้นไปได้คุณจะพบว่าการดูแลโฮโฮเมอิไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแต่รู้ไหมคะว่าเหตุผลที่ทำให้หลายคนรักกุหลาบพันธุ์นี้อาจไม่ได้อยู่ที่ความสวยเพียงอย่างเดียวหากแต่อยู่ที่ความรู้สึกที่มันมอบให้กับเจ้าของในทุกๆวันช่วงต่อไปเราจะพาไปดูว่าทำไมโฮโฮเมอิจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการใช้ชีวิตแบบ Japanese slow living และเหตุใดกุหลาบต้นเล็กๆนี้จึงสามารถสร้างความสุขได้มากกว่าที่หลายคนคิดในวัฒนธรรมญี่ปุ่นธรรมชาติไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่นำมาตกแต่งพื้นที่อยู่อาศัยแต่เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตที่ช่วยสร้างความสมดุลให้กับทุกวันแนวคิด Japanese slow living ไม่ได้หมายถึงการใช้ชีวิตให้ช้าลงเพียงอย่างเดียวแต่คือการเลือกให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆที่สร้างความรู้สึกสงบและมีคุณค่ากุหลาบจิ๋วญี่ปุ่นโฮโฮเอมิจึงเข้ากับแนวคิดนี้อย่างลงตัวด้วยรูปทรงที่กระทัดรัดดอกขนาดเล็กที่ละเอียดอ่อนและเสน่ห์ของการเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันตั้งแต่ใบอ่อนที่เริ่มผลิตาดอกที่ค่อยๆเติบโตจนถึงช่วงเวลาที่ดอกบานเต็มที่ทุกระยะของการเติบโตคือเรื่องราวเล็กๆที่เราได้สัมผัสการปลูกโฮโฮเอมิโรสจึงไม่ใช่เพียงการเลี้ยงต้นไม้หนึ่งต้นแต่เป็นการสร้างช่วงเวลาที่เราได้กลับมาเชื่อมโยงกับธรรมชาติผ่านการดูแลการสังเกตและการชื่นชมความงดงามที่เปลี่ยนไปในทุกวันเพราะบางครั้งความพิเศษของชีวิตไม่ได้อยู่ที่การมีสิ่งใหม่เพิ่มขึ้นแต่อยู่ที่การมองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัวเราในทุกๆวันจากมุมธรรมดาสู่มุมโปรดของบ้านเคยมีมุมหนึ่งของบ้านไหมคะที่ดูธรรมดาไม่มีอะไรโดดเด่น
แต่เมื่อเราเติมรายละเอียดเล็กๆลงไปมุมนั้นกลับกลายเป็นสถานที่ที่เราอยากใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดกุหลาบจิ๋วญี่ปุ่นโฮโฮเอมิเป็นหนึ่งในดอกไม้เล็กๆที่สามารถเปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวได้อย่างน่าประทับใจจากระเบียงเล็กๆโต๊ะริมหน้าต่างหรือมุมว่างในบ้านเพียงเพิ่มกระถางกุหลาบสีชมพูพาสเทลที่กำลังผลิบานพื้นที่ธรรมดาก็เต็มไปด้วยชีวิตชีวาความงดงามของโฮโฮเอมิไม่ได้อยู่แค่ในรูปทรงของดอกไม้แต่อยู่ในความรู้สึกที่มันสร้างขึ้นมาความสงบความอบอุ่นและช่วงเวลาเล็กๆของความสุขในทุกวันนี่คือเสน่ห์ของ Japanese Slow Living การค้นพบความสุขจากสิ่งเรียบง่ายรอบตัวเพราะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่สวยงามที่สุดอาจเริ่มต้นจากดอกไม้เล็กๆเพียง1 กระถางเมื่อเรื่องราวทั้งหมดมาถึงตรงนี้คุณอาจจะเข้าใจแล้วว่าทำไมกุหลาบจิ๋วจากญี่ปุ่นต้นนี้จึงเป็นที่รักของคนมากมายไม่ใช่เพราะมันเป็นกุหลาบที่หายากที่สุดไม่ใช่เพราะดอกของมันใหญ่ที่สุดและไม่ใช่เพราะมันดูแลง่ายที่สุดแต่เพราะมันทำให้ทุกช่วงเวลาธรรมดามีความหมายมากขึ้นทุกเช้าที่เราออกมารดน้ำทุกครั้งที่เห็นดอกตูมค่อยๆคลี่กลีบหรือแม้แต่วันที่มีเพียงดอกเดียวกำลังเบ่งบานช่วงเวลาเล็กๆเหล่านี้กลับเติมความสุขให้กับหัวใจได้ไม่น่าเชื่อนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ชาวญี่ปุ่นตั้งชื่อกุหลาบพันธุ์นี้ว่าโฮโฮเอมิซึ่งแปลว่ารอยยิ้มเพราะรอยยิ้มที่แท้จริงอาจไม่ได้เกิดจากการได้ครอบครองสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่เกิดจากการได้เห็นสิ่งเล็กๆค่อยๆเติบโตด้วยความรักและความใส่ใจและทุกครั้งที่โฮโฮเอมิผลิดอกมันไม่ได้เพียงทำให้สวนสวยขึ้นแต่มันกำลังเตือนเราว่าความสุขไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เสมอไปบางครั้งมันก็เริ่มต้นจากกุหลาบต้นเล็กๆเพียงต้นเดียวหากคุณชื่นชอบเรื่องราวของดอกไม้การจัดสวนและการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะแล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ